นึกถึงลูกมาเลี้ยงลูกถ้าเป็นหัวอย่างนี้วิญญาณจะไม่ไปผุดไปเกิดยังทุกข์ทรมานนะคะคุณแม่จะต้องให้ความรักเต็มที่เขาไม่อยากให้ลูกมีปัญหาเหมือนเขาแล้วคุณตายผมถามย้ำอีกทีเลยนะคุณตายเคยคุยกับพวกเรามาก่อนหรือเปล่าแล้ววันนี้เป็นวันพระใหญ่ปกติวิญญาณมาไม่ได้ชัดเจนขนาดนี้ไม่ชัดเจนมากนี่คือเรื่องราวของคุณน็อตที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแต่ดวงวิญญาณยังคงห่วงลูกว่า